พี่น้องครับเรื่อง AI หรือหุ่นยนต์ล้ำๆเนี่ยมันน่าจะเป็นเรื่องที่หลายๆคนเนี่ยเคยได้ยินจนบ่อยแล้วเนาะครับผมจนบางทีเนี่ยคนหาเช้ากินค่ำอย่างพวกเราอาจจะแอบนึกหวานๆได้ว่าเฮ้ยแล้วต่อไปเนี่ยเราจะตกงานไหมลูกหลานเราเรียนหนังสือไปเนี่ยจะสู้หุ่นยนต์ได้หรือเปล่าขนาดคนระดับศาสตราจารย์ด็อกเตอร์มหาวิทยาลัยดังในอเมริกาเนี่ยเขายังออกมาสารภาพตรงๆเลยครับว่าเขาเคยเครียดจนกินไม่ได้นอนไม่หลับคิดว่าตัวเองจะสู้ AI ไม่ได้แต่เดี๋ยวก่อนเด้ออย่าเพิ่งตื่นตระหนกตกใจไปเพราะสิ่งที่แอดไปเจอมาจากคลิปของศาสตราจารย์เคนโอโนะนักคณิตศาสตร์ระดับโลกคนเนี้ยเขาแนะมุมมองพลิกโลกไว้ดีมากดีจนต้องรีบมาเล่าให้ฟังด้วยครับเพราะมันทำให้เห็นเลยว่ายุคนี้แหละคือยุคที่น่าตื่นเต้นที่สุดในการเกิดมาเป็นมนุษย์เลยครับเรื่องนี้มันสำคัญตรงที่ว่าถ้าเราเข้าใจความลับข้อนี้เราจะรู้เลยว่าต้องเลี้ยงลูกหลานยังไงให้รอด ต้องปรับตัวยังไงให้เงินไม่ฝืดเคืองในวันที่ของใหม่ล้ำๆเนี่ยมันเต็มเมืองมาเดี๋ยวสิเล่าให้ฟังเลยครับ Okay. เรื่องมันเริ่มจากดร. เคนโอโนะแกเล่าว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยแกยังเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยใช้ชีวิตสบายๆนั่งเขียนตำราคณิตศาสตร์อยู่เลยครับแกมั่นใจในหัวสมองของตนเองมากเพราะแกเก่งเลขระดับหัวกะทิจนกระทั่งแกได้เข้าไปร่วมกับโครงการหนึ่งที่เขาเอานักคณิตศาสตร์เก่งๆทั่วโลกมาช่วยกันตั้งโจทย์เลขยากๆเพื่อเอาไปทดสอบสมองของ AI ตัวท็อปๆอย่างพวก ChatGPT ครับผมพี่น้องเชื่อไหมครับดร. เคนบอกว่าแกพยายามเค้นสมองคิดโจทย์เลขที่ยากแสนยากคิดยังไง AI มันก็ตอบถูกหมดแกบอกว่าแกเนี่ยช็อกและหดหู่ไปหลายเดือนเลยครับ แกตั้งคำถามกับตัวเองว่าเราเรียนมาแทบตายจะเอาอะไรไปวิ่งแซงหน้า AI นอกบ้านเนี่ยแต่พอแกตั้งสติได้แกบอกว่าแกคิดผิดครับการพยายามวิ่งแข่งกับ AI เพื่อให้อยู่เหนือกว่ามันเนี่ยเป็นคำถามที่ผิดตั้งแต่แรกแกเลยเปรียบเทียบให้ฟังแบบเห็นภาพชัดๆเลยครับว่ามันเหมือนกับเราเอายูเซนโบลต์นักวิ่งที่เร็วที่สุดในโลกไปวิ่งแข่งกับรถมอเตอร์ไซค์นั่นแหละครับต่อให้วิ่งเร็วแค่ไหนมนุษย์ก็ไม่มีทางชนะเครื่องจักรได้ในเชิงกายภาพและตอนเนี้ยสมองกลมันก็ฉลาดแซงหน้ามนุษย์ในเรื่องของการจำข้อมูลไปแล้วดร. เคนบอกว่าให้เรามอง AI เป็นบรรณารักษ์ห้องสมุดที่เก่งที่สุดในโลกอะไรที่เคยมีคนเขียนไว้ในโลกเนี่ยอะไรที่เคยมีคนพูดไว้ใน YouTube AI มันจำได้หมดเกลี้ยงภายในพริบตาเดียวเพราะฉะนั้นความรู้หรือการท่องจำข้อมูลในยุคนี้มันจึงกลายเป็นของราคาถูกไปแล้วครับพี่น้องไม่ต้องเสียเงินแพงๆไปนั่งจำอีกต่อไปแต่สิ่งที่จะราคาแพงและมีค่ามากคือการเอาข้อมูลนั้นมาใช้และการตรวจสอบว่าข้อมูลนั้นจริงหรือมั่วต่างหากแกเปรียบเทียบต่อว่าคุณอยากให้บรรณารักษ์ห้องสมุดที่รู้ทุกเรื่องมาผ่าตัดสมองให้คุณไหมหรืออยากให้เขาไปบังคับเครื่องบินที่มีคนนั่งอยู่เป็นร้อยๆหรือเปล่าคำตอบคือไม่แน่นอนเพราะอะไรครับเพราะสิ่งที่ AI ไม่มีแต่คนเรามีคือการตัดสินใจและปัญญาญาณของมนุษย์ครับถ้ามองลึกลงไปยุคนี้กำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในเรื่องของนิยามความฉลาดครับพี่น้องแต่ก่อนคนฉลาดคือคนที่เรียนเก่งสอบได้คะแนนเต็มท่องจำแม่นใครจำสูตรเลขได้เยอะคืออัจฉริยะแต่ต่อไปเนี่ย AI มันจะทำแทนได้หมดแล้วนิยามของความฉลาดที่แท้จริงในยุค AI ดร. เคนวิเคราะห์ไว้ว่ามี3อย่างหลักๆคือ 1. การสร้างสิ่งใหม่คือการเอาเรื่อง2เรื่องที่ไม่เกี่ยวกันเลยมาจับมัดรวมกันแล้วสร้างเป็นแนวคิดใหม่ๆล้ำๆที่ไม่มีในตำราครับผม 2. การมองหาโอกาสคือตาต้องไวมองเห็นช่องทางในวิกฤตหรือเห็นแพทเทิร์นบางอย่างที่เชื่อมโยงกันจนเกิดเป็นประโยชน์ครับผมและ 3. ความมุ่งมั่นไม่ยอมแพ้คือการเป็นผู้เชี่ยวชาญในงานของตัวเองลุยเรียนรู้สิ่งใหม่ทุกวันด้วยความหลงไหลสิ่งนี้แหละคือปัญญาอันล้ำเลิศที่หุ่นยนต์ไม่มีทางลอกเลียนแบบหัวใจมนุษย์ได้ครับนอกจากนี้ดร. เคนยังแฉว่าความลับอันมืดดำ
ของระบบการศึกษาในอเมริการวมถึงหลาย ๆ ที่ทั่วโลกให้ฟังด้วยครับ แกบอกว่าค่าเทอมมหาวิทยาลัยในอเมริกาแพงหูฉี่ปีหนึ่งตกเกือบ3 ล้านบาทบางคนเนี่ยยอมเป็นหนี้เป็นสินกู้เงินมาเรียนเป็นล้านๆเพื่อให้ได้ใบปริญญาแต่ความจริงคือความรู้ทั้งหมดในตำราเรียนน่ะเราสามารถเรียนจาก AI ได้ฟรีๆและเร็วตามใจชอบด้วยซ้ำครับแต่สิ่งที่มหาวิทยาลัยเนี่ยยังจำเป็นอยู่ไม่ใช่เนื้อหาในหนังสือแต่คืออาจารย์ที่เป็นมนุษย์ที่จะมาคอยชวนคิดตั้งคำถามและส่งต่อแรงบันดาลใจให้ต่างหากครับผมว้าวทีนี้ย้อนกลับมาดูที่บ้านเราในเมืองไทยกันเรื่องเนี้ยส่งสัญญาณเตือนแรงมากครับพี่น้องบ้านเราเนี่ยระบบการศึกษาชอบเน้นให้เด็กกวดวิชาท่องจำสูตรท่องจำคำศัพท์เพื่อไปสอบแข่งขันกันอย่างเอาเป็นเอาตายเด็กไทยเนี่ยเครียดกันตั้งแต่ประถมมัธยมเพื่อจะสอบเข้ามหาวิทยาลัยดังๆหวังจะเอาคะแนนเฉลี่ยหรือ GPA เนี่ยสวยๆไปอวดตอนสมัครงานแต่พี่น้องลองคิดดูด้วยครับถ้าลูกหลานเราโตไปโดยเก่งแต่เรื่องท่องจำสไตล์การเรียนแบบเดิมๆพอจบออกมาปุ๊บจะกลายเป็นว่าพวกเขาเนี่ยไม่มีงานทำทันทีเพราะบริษัทต่างๆเขาหันไปใช้ AI หมดแล้วเงินทองที่พ่อแม่ส่งเสียให้เรียนกวดวิชาจะกลายเป็นเบี้ยหัวแตกทันทีถ้าเราไม่เปลี่ยนวิธีคิดจากที่เคยเน้นให้เด็กเนี่ยเรียนเพื่อไปสอบเก็บคะแนนต้องเปลี่ยนมาเป็นเรียนเพราะอยากรู้อยากสร้างสรรค์ไม่งั้นโอกาสที่ลูกหลานเราจะเหนื่อยฟรีในอนาคตมีสูงมากครับดร.เคนบอกว่าการเรียนรู้ที่แท้จริงมันเริ่มจากความสงสัยและจินตนาการครับเหมือนเวลาเด็กทารกเอาบล็อกไม้เนี่ยมาต่อซ้อนกันแล้วปัดให้มันล้มหัวเราะชอบใจนั่นแหละครับคือวิทยาศาสตร์ขั้นแรกดังนั้นลูกหลานเรายุคนี้อย่าไปบังคับให้เขาหน้าดำคล่ำเครียดกับข้อสอบอย่างเดียวครับต้องปล่อยให้เขาได้ลองผิดลองถูกกล้าคิดกล้าสงสัยในสิ่งใหม่ๆล้ำๆอย่าไปตีกรอบความคิดของเขาเด็ดขาดเด้อและยุคนี้อย่าไปเสียเวลาแข่งจำแข่งขันในเรื่องที่คอมพิวเตอร์ทำได้ดีกว่าเด้อครับแต่ให้ใช้ AI มาเป็นลูกน้องหรือเป็นบรรณารักษ์ส่วนตัวในการสร้างรายได้สมมุติว่าเราอยากทำมาค้าขายอยากคิดสูตรทำมาหากินใหม่ๆหรืออยากเรียนรู้ทักษะอาชีพแทนที่จะเสียเงินเรียนแพงๆก็ให้ถาม AI ให้มันช่วยย่อยช่วยสอนดึงความรู้มาให้เราแล้วเราเอาหัวคิดความจริงใจและฝีมือมนุษย์ของเรานี่แหละไปลงมือทำแบบเนี้ยจะช่วยประหยัดต้นทุนและสร้างรายได้เพิ่มในยุคที่เงินฝืดหายากแบบนี้ด้วยครับสรุปคือ AI ของใหม่ล้ำๆมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดถ้าเราเปลี่ยนมุมมองจากที่เคยคิดจะวิ่งแข่งชนะมันเปลี่ยนมาเป็นใช้ประโยชน์จากมันเพื่อทำในสิ่งที่มนุษย์ทำได้ดีที่สุดนั่นคือการใช้หัวใจความคิดสร้างสรรค์และความมีเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันครับดร.เคนทิ้งท้ายไว้ซึ้งมากว่าใครเป็นเจ้าของตัวตนของคุณก็ตัวคุณนั่นแหละอย่าปล่อยให้ระบบการศึกษาขอบเขตคะแนนหรือความกลัวหุ่นยนต์มาขโมยความสุขและตัวตนของเราไปเด้อถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยเด้อครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ